นิกจะไปที่ไหนเพราะว่าโครีบอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์นะคะรู้แต่ว่าเราไปเที่ยวทะเลกันนะคะประมาณ 3-4 วัน Surprise! Can you give us a clue of where we're going? Close to the water. That doesn't help แต่ว่าโครีบอกว่าให้นิกเอาพาสปอร์ตไปด้วยนะนิกก็เลยคิดว่าเราอาจจะขึ้นรถไปเม็กซิโกกันก็เดี๋ยวคอยดูกันนะคะว่าเราจะไปไหนกัน Now tell me if we are going on a cruise. I can't. Be honest with me. If we get really lucky, maybe they'll have a spot on the cruise for us. I don't know. I just searched cruise terminal Why are we on a cruise port? because this is where the GPS took us for parking Okay. for going on the. ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะนิกก็รู้แล้วค่ะว่าคนที่จะพานิกไปไหนนะข้างหลังเรานี่นะคะคือเรือโคสหากาศนะเราจะไปที่นี่กันวันนี้เราเช็คอินกันเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เรือเข้ามาข้างในท่าเรือแล้วนะเราก็สามารถไปขึ้นเรือได้เลยฮัลโหลทุกคนตอนนี้เราเข้ามาถึงข้างในแล้วนะคะนี่คือเราอยู่ในเรือกันนะคะทุกคน So what's the plan?ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่บนเรือเรียบร้อยแล้วนะคะข้างหลังของนิกนะคะก็คือชั้นต่างๆนะคะเขาเรียกว่าเป็นเด็กนะคะ Ooh, $1 off drink special. ค่ะทุกคนระหว่างที่รอเรือออกนะคะเราก็จะมานั่งทานข้าวกันก่อนนะคะด้านมานะเป็นบุฟเฟ่ต์นะแล้วก็ค่าอาหารเนี่ยมันยึดรวมอยู่ในห้องค่าห้องแล้วนะคะเราก็สามารถตักอะไรก็ได้ที่เราจะทานนะคะมันจะมีบุฟเฟ่ต์ให้เราทานตลอดเวลาเนาะแล้วนิกจะให้ดูวิวของนิกนะตรงนี้มันเป็นเรือ Queen Mary นะคะ Yummy Italian. I'm excited. Roast beef, some eggplant, something, penny pasta, chicken, fish, potatoes. I'm in heaven. ทุกคนเรากำลังเดินไปที่ห้องของเราทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงห้องของเราแล้วนะคะห้องของนี้นะคะเป็นห้องสแตนดาร์ดนะคะคือไม่ได้มีระเบียงนะก็จะมีหน้าต่างเล็กๆอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าโครีจอง last minute นะคะจะไม่ได้ห้องดีๆนะเรามาทำรูมทัวร์กันนิดนึงดีกว่าว่าในห้องของเราเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะเอาล่ะพอเปิดประตูห้องมานะคะเราก็จะเจอก่อนเลยตู้เสื้อผ้าเนาะเขาจะมีแยกให้เรา2ตู้นะเอาไว้แยกกันเก็บของนะคะเพราะว่าเวลาคนมาคูดก็คงมากันเป็นคู่เนาะทั้งนี้นะคะเป็นตู้เซฟไว้ให้เราเก็บของมีค่านะคะแล้วก็ชั้นต่างๆเอาไว้แยกเก็บของเนาะเพราะว่าเราอยู่กัน 2-3 วันนะคะของอาจจะเยอะหน่อยทั้งนี้เป็นไฟอ่านหนังสือนะคะแล้วก็มีทีวีเล็กๆ1เครื่องมีกระจกไว้มองออกไปข้างนอกหน้าต่างนะคะและนี่ก็คือเป็นกระจกแต่งตัวถัดมาเป็นประตูค่ะเปิดไปเป็นห้องน้ำเนาะก็จะมีฝักบัวอาบน้ำแล้วก็อ่างล้างหน้านะคะดริงก์ที่2ของวันนี้มาแล้วนะคะอันนี้เป็นmango and banana daiquiri นะคะมันดีมากนั่งชมวิวอยู่ที่ระเบียงนะคะรอเรือออกตรงนี้มันเป็น private jacuzzi area นะคะสำหรับผู้ใหญ่เนาะตรงนี้ก็จะเงียบๆหน่อยนะคะข้างหลังนี้เป็นjacuzzi นะคะสามารถนั่งแช่ได้ซึ่งเป็นสิ่งที่เรากำลังจะทำกันต่อไปนะคะแล้ววิวข้างหน้าของนิกนะคะเดี๋ยวนิกให้ดูนะมันคือตู้คีบตุ๊กตานะคะแต่ว่าเงินรางวัลนะคะเป็นเงินดอลลาร์นะนิกก็เคยมาเล่นตู้นี้แบบว่าหลายครั้งแล้วในครูซที่ผ่านๆมานะแต่ว่าไม่เคยได้ตังค์เลยทุกค
คนตอนนี้ตอน2 ทุ่มนะคะนิกกับโครี่นะคะจะออกไปทานข้าวกันค่ะการทานอาหารบนครูซทุกคืนนะคะมันจะเป็น fine dining ค่ะก็ไปดูกันว่าวันนี้จะมีอะไรให้เราสั่งบ้างหิวมากตอนนี้ Are you hungry? Starving, can't wait. และนี่ก็คือร้านอาหารที่เราจะมาทานดินเนอร์กันในคืนนี้นะคะ เห็นร้านหรูแบบนี้ขอบอกว่าทานฟรีนะจ๊ะนิกกับโครี่ก็เลยสั่งไฟคารามารีเซียร์ทูน่าและชิมค็อกเทลมาเป็นแอปเปิลไทเซอร์เบาๆในส่วนของเมนคอร์สในวันนี้ก็จัดไปอย่าให้น้อยหน้าค่ะเราสั่งไฟชริมเห็ดพอเทเบโลทอดพอกช็อกที่ทานคู่กับสวีทโพเทโต้แล้วเข้ากันได้เป็นอย่างดีแล้วต่อด้วยชิรามิสุที่ทำจากกาแฟสุดหอมทานข้าวเสร็จเราก็ไปเสี่ยงโชคที่คาสิโนกันสักหน่อยค่ะเล่นได้นะคะ30 เหรียญนะตอนนี้เอาเสียอีกแล้วตอนนี้ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะนี่ก็กลับมาถึงห้องพักแล้วนะคะ เราไปทานข้าวกันมานะคะอาหารอร่อยมากๆอร่อยทุกอย่างเลยนะแล้วก็เราก็ไปต่อที่คาสิโนกันมานะวันนี้นิกรู้สึกเหนื่อยจริงๆขอตัวไปดูทีวีรีแลกซ์แล้วก็ไปนอนก่อนนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะก็ประมาณ8 โมงนะพวกเราตื่นแล้วนะคะอากาศดีมากนะวันนี้ตอนเมื่อกี้ออกไปเดินเล่นตรงระเบียงมาเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกันตอนเช้านะคะ It's not bad. Only spent $100. กลับมาที่ห้องอาหารห้องเดิมเพื่อมาทานอาหารเช้านะคะ วันนี้นิกไม่รู้จะทานอะไรนะนิกก็เลยสั่งกาแฟกับน้ำส้มมาทานกับแพนเค้กนะคะแล้วก็เบคอนส่วนโครี่สั่งสเต็กแอนด์เอ็กมานะคะแล้วก็มีมันฝรั่งด้วยรสชาติดีทีเดียวแล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรือสำราญของเราจะต้องอยู่ท่ามกลางทะเลนิกกับโคลี่ก็เลยมาเดินเล่นที่ดาดฟ้าด้านหนึ่งของเรือนะคะและนี่ก็คือสนามมินิกอล์ฟที่เราสามารถพาครอบครัวมาเล่นและใช้เวลาร่วมกันอย่างสนุกสนานได้ค่ะเล่นมินิกอล์ฟเสร็จแล้วเรามาช้อปปิ้งเอาใจสาวๆกันบ้างดีกว่าบนเรือจะมีร้านขายของที่ระลึกต่างๆหมวกเท่ไหมอ่ะที่อยากได้มากเลยนอกจากนี้บนเรือยังมีดิวตี้ฟรีเป็นร้านขายของลักชัวรี่ในราคาปลอดภาษีมีทั้งน้ำหอมนะคะราคาดีทีเดียวซื้อ1 อันอีกอันหนึ่งลดครึ่งราคานะนอกจากนี้ยังมีนาฬิกาด้วยแล้วก็เครื่องประดับนะคะสวยงามมากสำหรับสาวๆนะตอนนี้นะคะเราอยู่ในห้องสมุดนะคะคืนนี้เป็นฟอร์มอลนะคะแต่ว่าร้านอาหารที่เราจะไปทานกันนะมันค่อนข้างจะคนเยอะนะเราก็เลยต้องมารอก่อนทุกคนนี่ก็คือโต๊ะทานอาหารแล้วนะคะเมนูเนอะ Clam chowder, strawberry bisque, pasta. The outside by แอปเปิลไทเซอร์ของเราในคืนนี้นะคะก็มีซุปสตรอเบอรี่คราบเค้กแล้วก็ซุปเห็ดใส่เบคอนค่ะเป็นซุปที่ทำจากสตรอเบอรี่นะมันเหมือนอะไรเลยนะมันเหมือนไอติมสตรอเบอรี่แต่เขาเอามาใส่ในแอปเปิลไทเซอร์แม่คุณได้ลองนะแปลกดีคอร์สของเราก็มีจัมโบ้ชริมนะคะเพนเน่เห็ดแล้วก็ปลาย่างค่ะ jumbo sea bass. มาถึงห้องนะคะนี่ก็อยากจะมาขอจบวิดีโอไว้เท่านี้นะคะเพราะว่า
นิกเหนื่อยมากเลยนะเดินไปเดินมาบนเรือนี้นะคะมันก็เหมือนไม่ได้ทำอะไรแต่มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะพรุ่งนี้มีกิจกรรมนะคะพรุ่งนี้เราจะไปถึงเม็กซิโกกันเป็นเมืองเอนซานาดานะคะซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ popular เราจะมีการไปขี่มอเตอร์ไซค์ ATV กันนะคะแล้วก็ไปหลังจากนั้นก็ไป wine tasting กันต่อด้วยนะ Good morning ค่ะทุกคนตอนนี้ประมาณ11 โมงนะคะตอนนี้เรือของเรานะคะก็มาถึงเอนซานาดาเม็กซิโกแล้ววันนี้เรามีกิจกรรมต้องทำนะคะ Can you tell us what we're doing? On ATV riding. And drink some wine. That is what we're gonna do. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's มีร left. ถ ATV นะตอนนี้กำลังรอทัวร์ค่ะ We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. เราก็เสร็จแล้วนะคะกับ ATV ตอนนี้เราจะไป wine tasting กันนะก่อนคงไม่มีอะไรแล้วนะเพราะว่าพรุ่งนี้คือวันสุดท้ายของเราก็คือเราจะต้องออกจากเรือนี้ก็ตอนประมาณ7 โมงเช้านะคะขอขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามดูวิดีโอของพวกเรานะคะแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจด้วยถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอของเรานะคะแล้วก็คนที่ผ่านมาดูใหม่